สบายดีทุกท่าน Welcome to channel We Learn Language. Our lesson today is about fruit. The word fruit in Lao is หมากไม้ Okay, I selected 27 kinds of fruit to teach all of you. 27 kinds of fruit in Lao word. 1. หมากกล้วยหมากกล้วย banana หมากกล้วย banana 2. หมากพุกหมากพุก pomelo fruit หมากพุก pomelo fruit 3. หมากเกี้ยงหมากเกี้ยง orange หมากเกี้ยง orange 4. หมากฮุงหมากฮุง papaya หมากฮุง papaya 5. หมากม่วงหมากม่วง mango หมากม่วง mango 6. หมากเกียงหมากเกียง rose apple หมากเกียง rose apple 7. หมากละมุดหมากละมุด chico plum หมากละมุด chico plum 8. หมากแอปเปิ้ลหมากแอปเปิ้ลหมากโปมหมากโปม apple หมากแอปเปิ้ลหมากโปม apple 9. หมากนัทหมากนัท pineapple หมากนัท pineapple 10. หมากเขียบหมากเขียบ custard apple หมากเขียบ custard apple 11. หมากพร้าวหมากพร้าว coconut หมากพร้าว coconut 12. หมากแตงหมากแตง melon หมากแตง melon 13. หมากแตงโมหมากแตงโมหมากโม watermelon หมากแตงโมหมากโม watermelon 14. หมากนาวหมากนาว lemon หมากนาว lemon 15. หมากองุ่นหมากองุ่น grape หมากองุ่น grape 16. หมากสีดาหมากสีดา flower
หมากสีดา Flower 17 หมากเฟืองหมากเฟือง Starfruit หมากเฟือง Starfruit 18 หมากน้ำนุ่มหมากน้ำนุ่ม Milk fruit หมากน้ำนุ่ม Milk fruit 19 หมากพิลาหมากพิลา Pomegranate หมากพิลา Pomegranate 20 หมากลำไยหมากลำไย longan หมากลำไย longan 21 หมากเงาะหมากเงาะ rambutan หมากเงาะ rambutan 22 หมากลิ้นจี่หมากลิ้นจี่ Lychee หมากลิ้นจี่ Lychee 23 หมากมี่หมากมี่ jackfruit หมากมี่ jackfruit 24 หมากมังกรหมากมังกร dragon fruit หมากมังกร dragon fruit 25 หมากมังคุดหมากมังคุด mangosteen หมากมังคุด mangosteen 26 หมากขามหมากขาม Tamarind หมากขาม Tamarind 27 หมากถั่วเหลียญหมากถั่วเหลียญหมากทุเรียนหมากทุเรียน durian หมากถั่วเหลียญหมากถั่วเหลียญหมากทุเรียนหมากทุเรียน durian 1 พวกเขาอยากกินตำบักหุ่งและปิ้งปลาพวกเขาอยากกินตำบักหุ่งและปิ้งปลา They would like to eat papaya salad and grilled fish พวกเขาอยากกินตำบักหุ่งและปิ้งปลา They would like to eat papaya salad and grilled fish 2. ข้อยอยากกินหมากทุเรียนแต่ข้อยบ่มีเงินซื้อข้อยอยากกินหมากทุเรียนแต่ข้อยบ่มีเงินซื้อ I would like to eat durian but I don't have money to buy ข้อยอยากกินหมากทุเรียนแต่ข้อยบ่มีเงินซื้อ I would like to eat durian but I don't have money to buy. Thank you for joining my session. I think this video's lesson could help you a lot.
about the kinds of fruit you like. Okay? Don't forget to subscribe my channel. Bye bye. ลาก่อน